สัมมาสมาธิจิตที่มั่นคงคือรากฐานของความสำเร็จทุกด้านสวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านวันนี้อยากชวนทุกท่านมาพิจารณาธรรมเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากแต่หลายคนมองข้ามไปนั่นคือคำว่าจิตที่มั่นคงพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่าจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้แต่ถ้าจิตไม่มั่นคงชีวิตจะเป็นอย่างไรเราจะสังเกตได้เลยว่าคนที่จิตวอกแวกโลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามักไม่ค่อยไปถึงเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเรียนความสัมพันธ์หรือแม้แต่การปฏิบัติธรรม 1. จิตไม่มั่นคงคือพลังชีวิตรั่วไหลลองดูชีวิตประจำวันของเราตื่นเช้ามาใจคิดไปเรื่องหนึ่งทำงานอยู่ใจไปอยู่อีกเรื่องหนึ่งฟังคนพูดแต่ใจคิดถึงอดีตหรืออนาคตนี่แหละครับจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวพระพุทธเจ้าเรียกภาวะนี้ว่าอุทธัจจะคือใจฟุ้งซ่านเมื่อใจฟุ้งพลังใจจะกระจัดกระจายเหมือนน้ำที่รั่วออกจากภาชนะต่อให้เก่งแค่ไหนแต่พลังไม่รวมความสำเร็จก็เกิดยาก 2. สัมมาสมาธิคืออะไรแบบเข้าใจง่ายหลายคนเข้าใจว่าสมาธิคือการหลับตานั่งนิ่งๆเท่านั้นแต่จริงๆแล้วสัมมาสมาธิคือจิตที่ตั้งมั่นถูกต้องและประกอบด้วยสติไม่ใช่การกดใจไม่ใช่การเพ่งเครียดแต่คือใจที่อยู่กับสิ่งที่ทำอย่างเต็มร้อยไม่ว่าจะกำลังทำงานกำลังเดินกำลังฟังกำลังคิดใจอยู่ตรงนั้นไม่แอบหนีไปที่อื่นพระพุทธเจ้าจึงวางสัมมาสมาธิไว้ในมรรคมีองค์8เพราะสมาธิที่ถูกต้องจะหนุนปัญญาไม่ใช่ทำให้หลงจิตมั่นคงเท่ากับความสำเร็จเกิดเองลองสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมสิ่งที่เหมือนกันคืออะไรไม่ใช่แค่ความเก่งแต่คือความแน่วแน่เขาทำทีละเรื่องรู้ว่าอะไรสำคัญไม่ปล่อยให้เสียงรบกวนภายในดึงใจออกจากเป้าหมายพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตตั้งมั่นย่อมรู้ตามความเป็นจริงเมื่อใจไม่วอกแวกปัญญาจะทำงานเราจะตัดสินใจแม่นเห็นเหตุเห็นผลและเดินไม่หลงทางเพราะไม่ว่าเราจะทำอะไรต้นทางคือจิตงานดีต้องใช้จิตที่จดจ่อการเรียนรู้ต้องใช้จิตที่ตั้งมั่นการฝึกสติต้องใช้จิตที่ไม่หนีแม้แต่ความสุขก็ต้องมีจิตที่อยู่กับปัจจุบันขณะถ้าจิตไม่มั่นคงทุกอย่างจะสะดุดแต่ถ้าจิตมั่นคงสิ่งที่ยากจะค่อยๆง่ายลงเองวิธีฝึกจิตให้มั่นคงปฏิบัติได้ทันทีทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องเริ่มจากเรื่องยากพระพุทธเจ้าสอนให้เริ่มจากสิ่งใกล้ตัว 1. รู้ลมหายใจหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ไม่ต้องบังคับแค่รู้ว่าใจอยู่กับลมไหม 2. ทำสิ่งเดียวให้จบกินข้าวก็รู้ว่ากินเดินก็รู้ว่าเดินทำงานก็อยู่กับงานนี่คือสมาธิในชีวิตประจำวันเมื่อเราฝึกข้อ1และข้อ2ได้พอประมาณหนึ่งแล้วเราจะมีข้อ3คือรู้ทันใจที่เผลอเกิดขึ้นในใจเราเองเผลอคิดรู้เผลอฟุ้งรู้ไม่ดุไม่โกรธตัวเองแค่ดึงใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะการรู้ทันบ่อยๆคือการสร้างความมั่นคงให้จิตทีละน้อยจากจิตมั่นคงสู่เป้าหมายชีวิตเมื่อฝึกไปเรื่อยๆเราจะพบว่าใจไม่ถูกอารมณ์ลากง่ายเหมือนเดิมไม่หวั่นไหวกับคำพูดไม่หลงไปกับความคิดมากเกินความจำเป็นตรงนี้เองครับที่ความสำเร็จจะค่อยๆเกิดไม่ใช่เพราะโชคแต่เพราะจิตพร้อมพระพุทธเจ้าทรงพิสูจน์แล้วจากมนุษย์ธรรมดาสู่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตที่แน่วแน่ไม่ถอยดังนั้นถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตอย่าเพิ่งเปลี่ยนโลกภายนอกแต่เริ่มจากฝึกจิตให้มั่นคงเพราะเมื่อจิตตั้งมั่นสติจะเกิดปัญญาจะมาและหนทางที่ถูกต้องจะปรากฏเองขอให้ทุกท่านค่อยๆฝึกค่อยๆรู้และเดินไปถึงเป้าหมายขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยจิตที่มั่นคงครับ